เฮ้ย SPD มันคือใครวะทุกคนรู้ปะ SPD ชื่อเสียงที่แบบโด่งดังมากอ่ะมันเป็นยูทูบเบอร์มันคือใครวะทุกคนรู้จักผมดียังครับก็คงไม่นะแต่คนก็ถามว่าไอ้ SPD น่ะมันคือช่องอะไรมันคือใครวะมันเอาตังค์ที่ไหนแบบไปแจกหรือว่าไปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกเลยว่าผมอะทำ YouTube แต่ผมก็ไม่ได้รวยอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมแบบทำเหมือนพอดีตัวครับแบบไม่ได้รวยอะจ่ายค่าทีมงานก็หมดแล้วครับน้องๆจริงๆนะผมไม่อยากเปิดเผยความลับเลยจริงๆอะผมมีธุรกิจมืดอยู่ธุรกิจหนึ่งจะให้ทุกคนดูไหม ธุรกิจมืดเลยเหรอธุรกิจมืดจริงๆไม่มืดหรอก คือบอกเลยว่าทีนี้พี่ขอพักก่อนนะน้อนๆคือที่ทำให้น้อนๆดูทุกคลิปอะคือคอนเทนต์มันมาจากสมองอันแบบเป็นโนหนึ่งของ SPD นะครับผมคือเหนื่อยบอกเลยว่าแต่ละคลิปทำอาทิตย์ละคลิปก็เหนื่อยแล้วอาทิตย์นี้พี่ขอพักพาไปแบบว่าไปดูธุรกิจมืดของ SPD แบบชิลๆนะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นความลับคือไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโนหนึ่งอะจะพาน้อนๆไปดูว่านอกจากที่พี่ทำ YouTube แล้วพี่ทำอะไรอีกเดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้แต่งตัวหรูๆนี่แบบมาต้อนรับธุรกิจของผมเลยคือถ้าแต่งตัวไม่หรูเข้าไม่ได้บอกเลยว่าผมจ้างรปภครับถ้าแต่งตัวไม่หรูใช่ไหมเขาจะบอกว่าไม่ใช่เจ้าของจะไม่ให้เข้าตามมาเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับเทสลาเปิดรถหน่อยเร็วเปิดละเปิดเองแหละพูดไปแล้วอัตโนมัติโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลับของผมเลยไปโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แห่งความลับของผมนะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูด้วยนะก็มีสวัสดีครับมีแบงค์ครับแบงค์แล้วก็เพียวโอเคครับน้องๆตอนนี้พวกเราก็มาถึงขุมสมบัติโจรสลัดของ SPD No 1นะครับซึ่งผมจะไม่บอกว่าที่ไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวมีโจรขโมยบุกเข้ามาครับซึ่งผมไปทำที่บ้านเพราะว่าที่บ้านผมใหญ่ไม่พอแต่ว่าผมแอบไว้บนตึกที่ดินแพงที่สุดนะแต่เราไม่บอกว่าที่ไหนบอกเลยว่าข้างในโคตรดังและร้อนมากทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเดี๋ยวลองเข้ามาเชิญครับเข้าไปเลยครับมาครับทีมงานแค่ลมมันจะแรงมากข้างในมันจะเป็นพัดลมโอ้ลมแรงตอนนี้ทุกคนก็มาถึงเมืองของ SPD แล้วซึ่งลมมันแรงมากๆไม่เชื่อนะเอาผมเพื่อนมาลองดูผมลมมันจะแบบผ่านมาแรงมากคือตอนนี้ผมหอมกลิ่นเงินนะครับผมได้กลิ่นเงินแบบดิจิตอลครับตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าทุกคนทางบ้านจะได้ยินไหมแต่ว่าเราจะพูดแบบแค่คอมันแหกนะอันนี้ก็คือเป็นเปลือกครับที่เอาไว้ขุดหลายๆคนอาจจะพูดว่าบิตคอยนะแต่ว่าพี่อยากขุดอีเทเรียมถามว่าทำไมถึงขุดอีเทเรียมเพราะว่ามันขุดง่ายกว่าบิตคอยครับซึ่งเราใช้เป็นการ์ดจอขุดนะนี่ก็จะเป็นตู้เขาเรียกว่าหลิกนะครับสำหรับขุดมันจะเป็นแบบฝาปิดเลยอันนี้ก็จะเป็น SPD อันที่1อันที่2อันที่3แล้วก็เรียงยาวกันจนสุดลูกหูลูกตาครับผมเดี๋ยวผมเอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาด้วยตอนนี้นะ27 องศาเห็นไหม27 28แล้วเราจะเอาไปจ่อดูนะว่าการ์ดจอบางตัวมันร้อนถึงขั้นแบบว่าเกือบ100 องศาเลยนะดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชม36 องศาคือแค่36นี่ก็ร้อนแล้วนะคือบอกเลยว่าการใช้การ์ดจอขุดนะครับมันเป็นอะไรที่ร้อนมากครับเพราะว่าการ์ดจอมันทำงานตลอด24 ชั่วโมงคือเขาบอกเลยว่ากูจะเป็นลมแล้วครับน้องๆที่นี่มีทั้งหมด500 กว่าลิกครับหรือว่าการ์ดจอประมาณ 4,000 กว่าใบบอกเลยว่าที่นี่ค่าไฟแพงมากเดือนละประมาณ1,000,000 กว่าบาทนะแค่ค่าไฟนะร้อนจริงครับเพื่อนๆคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าวันนี้ฝนตกเว้ยมันเลยอากาศไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่แต่ถ้าสมมุติวันนี้ฝนไม่ตกอ่ะคือตรงนี้อุณหภูมิมี40-50 องศาขึ้นเพราะว่ามันร้อนจริงซึ่งบอกเลยว่าต้องโปรเฟชชั่นอลจริงๆถึงจะทำได้เพราะว่าการออกแบบอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ง่ายๆพัดลมในนี้ปาไปเป็น10 ตัวกว่าจะเย็นได้ขนาดนี้ดูดิครับน้อนๆคือตรงที่พี่ยืนอยู่นะ47 องศานะครับคือแบบเอาง่ายๆคือร้อนชิบหายใช่คือในที่นี้อะเราทำคลิป24 ชั่วโมงไม่ได้นะคือเป็นลมคือแบบแม่งร้อนโอ้โหไม่ไหวอะอยากจะเป็นลมแล้วออกเลยCame for my wins, I need my ends. This life is real, and they pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in. โอเคครับตอนนี้เราก็ออกมาจากเมืองอันทรหดอดสูงครับวันนี้อากาศดีนะคือแบบข้างนอกฝนตกอากาศเย็นแต่เข้าไปไม่แค่เป็นลมมันนอนแต่พี่ทนได้เพื่อนเงินพี่ทนได้เสมอไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกข้างในนะพี่อยู่ได้เป็นวันครับผมนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะที่ดูแลเหมืองให้ผมแต่เราจะไปดูหน้าแดชบอร์ดของเหมืองนะครับว่าเป็นยังไงขออนุญาตนะพี่โจโอเคครับส่วนควบคุมทั้งหมดของเหมืองนะมันก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะบอกว่าทั้งเหมืองเนี่ยมี544ลิกครับน้อนๆแบบว่าอาจจะเป็นเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับจริงเปล่าวะเราไม่รู้ว่ามีเหมืองที่ไหนใหญ่กว่านี้เพราะผมไม่เคยเห็นนะแล้วก็มีการ์ดจอทั้งหมด 4,321 ใบแล้วอันเนี้ย54 อันที่มันขึ้นแดงๆก็คือแบบการ์ดมันมีปัญหานะผมไม่ใช่แบบว่าคุณจะมาเปิดเหมืองแล้วมันจะแบบเต็มที่ทุกอันนะมันก็ต้องมีอันที่มีปัญหาบ้างอย่างเช่นแบบมันร้อนฮีทเกินไปอันนี้ก็จะเป็นแรงขุดของเหมืองนี้ครับ167
กิกนะครับผมคือขอบอกเลยว่าแรงขุดนี่มหาศาลมากขอบอกแล้วเหมืองเนี้ยใหญ่กว่าเหมืองของ 1412 ใช่ไหมช่อง 1412 มาครับที่เปิดเหมืองครับน่าใหญ่กว่าประมาณ100 เท่าอะครับโอ้โหไปคำนวณกันได้แต่ว่าบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้ของผมวันเดียวครับผมหุ้นกับพี่ชายสุดที่รักนะครับผมซึ่งเขาจะไม่เปิดเผยตัวว่าเป็นใครนะเขาหล่อดังเกินนะครับส่วนตรงเขียวๆเนี่ยฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าการ์ดจอกำลังเย็นอยู่ครับผมอันนี้คือ1หลิกนะมีทั้งหมด8ใบซึ่งเย็นหมดเลยไม่มีอันไหนร้อนอาจจะมีอันที่ร้อนบ้างตรงส่วนที่ร้อนบ้างนะมันจะขึ้น80ตรงที่เราเดินไปแล้วแบบร้อนๆแหละไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็นี่แหละครับอันนี้ก็คือเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่ผมทำแยกจาก YouTube นะถามว่ามีความเสี่ยงไหมผมบอกเลยว่าตอนนี้นะเสี่ยงมากครับผมที่ผมบอกทุกคนว่าผมขุดเหรียญบิตคอยใช่ไหมจริงๆครับผมขุดเหรียญอีทีเรียมนะผมว่าบิตคอยมันก็เป็นคำพูดติดปากแบบว่าเฮ้ยผมอยากขุดบิตคอยอะไรเงี้ยใครๆก็เรียกว่าขุดบิตคอยแต่ว่าถ้าเราจะขุดบิตคอยอ่ะมันต้องใช้ตัวเครื่องที่เป็นตัวเครื่องขุดโดยเฉพาะก็คือมันจะชื่อว่า ASIC นะเอาไว้ขุดบิตคอยซึ่งเวลาแบบบิตคอยเขาแบบว่าราคาตกเครื่องขุดไม่ดีหรือว่ามีเวอร์ชันใหม่ออกมาอะไรเงี้ยเครื่องขุดมันก็เจ๊งนะช่างกิโลขายอย่างเดียวที่ผมขุดผมใช้การ์ดจอในการขุดนะเป็นการ์ดจอสำหรับขุดโดยเฉพาะนะซึ่งการ์ดจอที่ผมใช้ขุดก็คือรุ่น CMP 30 HX นะครับให้กำลังขุดเท่ากับ1660 Ti นะผมขอบอกเลยว่ามันเป็นการ์ดจอที่ขุดและคุ้มนะซึ่งตอนนี้นะผมก็รอแล้วสำหรับวันที่ผมจะคืนทุนนะขอบอกเลยตอนนี้เราขุดไปทั้งหมดประมาณ4 เดือนละตอนนี้ผมยังได้เงินไม่ถึงครึ่งเลยที่ลงไว้ แต่ว่าในปลายเดือนธันวานะอีเธเรียมจะอัปเกรดเป็น 2.0 นะถามว่าอีเธเรียมคืออะไรก็คือเหรียญนี่แหละเอาไว้ขุดอะเหมือนแบบขุดเพชรขุดพลอยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะแต่ว่าธันวาเดือนนี้มันจะขุดไม่ได้แล้ว SVD นะครับก็ต้องเปลี่ยนไปขุดเหรียญอื่นขุดเหรียญหมาเหรียญอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะคุ้มทุนหรือเปล่าในอนาคตสำหรับน้องๆนะที่อยากขุดอะไรอย่างงี้ก็ลองเอาไปขุดได้นะก็ใช้โปรแกรมนี้คำนวณค่าไฟนะการคุ้มทุนนะเดี๋ยวเข้าไปในเว็บ Night Hash นะครับผมถามว่าเหมืองนี้จ่ายค่าไฟเดือนละเท่าไหร่ค่าตรงนี้มาคูณเนี่ยวัดเป็น1หลิกใช่ไหมใช้ไฟทั้งหมด607 วัตต์นะผมเราก็จะมาทำให้มันเป็นกิโลวัตต์นะก็คือเอาอันนี้มาคูณ24 ชั่วโมงหาร 1,000 เสร็จแล้วก็มาคูณกับหน่วยค่าไฟนะครับซึ่งค่าไฟสำหรับเหมืองนี้ที่ต้องรับภาระนะก็คือประมาณหลักล้านนะบอกเลยว่า7 หลักต่อเดือนนะแค่ค่าไฟนะเว้ยนี่ไม่รวมกำไรนะทำไปทำมาเผลอขาดทุนอีกสำหรับน้องๆนะถ้ามีคอมที่บ้านแล้วอยากจะลงทุนเหมือนพี่ใช่ไหมจริงไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตขนาดนี้หรอกเรามีคอมที่บ้านสักเครื่องหนึ่งเงี้ยอย่างเครื่องที่สตูอะไรเงี้ยพี่ก็เอาไว้ขุดนะผมก็เข้ามาหน้านี้นะครับแล้วก็ใส่หน่วยเงินนะเป็นไทยบาทนะผมแล้วก็ใส่ตรงนี้นะหน่วยค่าไฟนะผมค่าไฟประเทศไทยก็4 บาทต่อหน่วยครับแล้วก็ใส่เป็น4 บาทแล้วน้องๆมีการ์ดจอรุ่นอะไรที่บ้านใช่ไหมก็ใส่ไปเลยสมมติว่าน้องๆมี RTX 3080บ้านคอมแรงครับก็ใส่ไปเลยแล้วกดคำนวณนะคำนวณมาปุ๊บมันก็จะบอกว่าได้กี่บาทนี่ได้200 บาทต่อวันนะถ้าน้องๆมีก็เปิดทิ้งไว้เลยที่บ้าน24 ชั่วโมงเขาเรียกว่าหาเงินนะครับ200 บาทต่อวันถ้าถามถึงวิธีขุดเขาก็มีสอนใน YouTube เยอะแยะไปดูเอา XT by T อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนขุดนะก็ได้200 บาทต่อวันเลยแล้วแต่รุ่นนะถ้าเรารุ่นแรงอันนี้มันก็อาจจะแบบว่าขุดได้เยอะกว่านี้นะถ้ารุ่นที่มันไม่แรงนะครับอาจจะขุดได้น้อยกว่านี้ก็ตามกำลังนะครับอาจจะประกอบเป็นหลิกก็ได้นะใส่สัก8 อันแล้วก็ขุดมันก็จะมีวิธีแบบโอเวอร์คล็อกให้มันขุดแรงขึ้นหรือว่าดาวคล็อกบางส่วนเพื่อให้มันกินไฟน้อยลงปรับให้มันแบบว่าไม่ใช้ไฟเยอะอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนั้นนะครับซื้อคอมไปสักเครื่องหนึ่งมั้งนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่พามาดูเหมืองนะที่น้องๆอยากดูว่าSPD ทำอะไรบ้างก็อาจจะมีเทรดคริปโตบ้างนะครับบางทีนะครับผมแล้วก็เรื่องเทรดนะอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะอยากจะทำก็ไปศึกษาเองเพราะว่ามันเสี่ยงคุณแบงค์ปีกนะครับเขาก็เสียประมาณ 400,000 ในการเทรด ครับ400,000สำหรับหุ้นไทยครับคริปโตล้านหนึ่ง อันนี้ก็ดูตัวอย่างนะขอบอกเลยว่ามันมีความเสี่ยงอย่างพี่แบงค์เนี่ยเขาก็เอาตังค์แบบว่าตังค์กินหนมเล่นๆของเขาแล้วไปเสียสักล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ทำงานมากับมึงหมดแล้วนะ หมดเลยเหรอ หมดแล้ว ทำไมหมดแล้ว ตรงนั้น ล้านหนึ่งอะ หมดแล้ว แต่คุณฟอนต์ก็เสียอยู่นะเสียไหมสำหรับการเทรด กำไร300,000ไม่เอา500 คุณฟอนต์นะผมเขาไปเทรดเหรียญที่ชื่อเหรียญชิบะเป็นเหรียญรูปหมาน่ารัก300,000นะได้แล้วไม่เอาจะเอาเยอะกว่านั้นเปิดมาพรุ่งนี้เหลือ500ไม่ดีได้500 ใช่ แต่มึงเสียล้านหนึ่งก็ฝากสำหรับน้องๆนะครับผมที่อยากจะหารายได้เสริมถ้าขุดบอกเลยว่าไม่เสี่ยงแต่คืนทุนช้าแต่ว่าถ้าอยากเสี่ยงก็ไปเทรดแต่ว่าอันนี้ก็ต้องศึกษาดีๆนะฮะบิตคอยอีเธเรียมเอดา BNB ไปศึกษากันเราเองดีกว่าครับผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไปแล้วครับ SPD ขอลาก่อนนะจ๊ะ วีเซนโตบาคาร่า อันนี้ผมมาเปิดให้ดูนะแต่ว่าเราจะไม่บอกว่าเหมืองอยู่ที่ไหนจะโดนบุก ไปละบ๊ายบาย